เพื่อนๆที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดต่อนะครับสวัสดีครับในช่วงนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับเตรียมรับมรสุมแรงจากอากาศด้วยนะครับผมโดยเฉพาะเรื่องน้ำนะครับมวลน้ำทั้งหลายจะลงมาในภูมิภาคโดยเฉพาะภาคอีสานและภาคเหนือนะครับผมในช่วงนี้นะครับเพราะว่าเป็นช่วงมรสุมของฤดูฝนของภาคเหนือและภาคอีสานนั่นเองนะครับโอเคแต่เรื่องน้ำนะครับนั้นไม่พันต้องไปคิดถึงเรือดำน้ำที่ประเทศไทยเรากำลังให้ประเทศจีนนั้นสร้างขึ้นวันนี้ผมจะได้พูดเกี่ยวกับเรื่องเรือดำน้ำให้ทุกท่านได้ฟังบางครั้งเราอาจจะได้ใช้เรือดำน้ำต่อไปในอนาคตนะครับเพราะว่าในประเทศไทยของเรานั้นต้องอยู่กับมรสุมของน้ำตลอดนะครับผมเรือดำน้ำอาจจะได้มาช่วยเกี่ยวกับเรื่องน้ำต่อไปในอนาคตนะครับผมคิดว่าคงจะไม่นานเราจะได้เห็นเรือดำน้ำผุดๆโผล่ๆที่อ่าวไทยนั่นเองนะครับบางครั้งอาจจะมาผุดๆโผล่ๆที่ใกล้ๆกับภาคอีสานก็ได้นะครับเพราะว่าภาคอีสานอาจจะน้ำท่วมเยอะนะครับแต่อย่างน้อยนะครับเราก็จะได้รู้ว่าเรือดำน้ำนั้นเอามาไว้เพื่ออะไรนะครับตามที่ท่านเสนาธิการกองทัพเรือได้กล่าวไว้สถานการณ์โลกมีความไม่แน่นอนเช่นกรณีคาบสมุทรเกาหลีเพียงแค่เปลี่ยนผู้นำคนเดียวการใช้กำลังจะเกิดขึ้นเมื่อไรไม่รู้แต่ที่แน่ๆเรือดำน้ำไม่ได้หาได้ภายใน 1-2 ปีนะครับถ้าเราไม่มีเลยหลักประกันความมั่นคงปลอดภัยของประเทศไทยเราก็ไม่มีนะครับดังนั้นเราก็ต้องมีไว้เพื่อที่จะไม่ต้องลบเพื่อให้เขานั้นได้มาเกรงเรานั่นเอง นี่คือเสนาธิการกองทัพเรือนะได้กล่าวไว้นะครับผมนำเรือดำน้ำมาเพื่อที่จะให้คนอื่นนั้นเกรงขามกับประเทศไทยนั่นเองนะครับผมการเซ็นสัญญาซื้อเรือดำน้ำลำแรกดังกล่าวเป็นไปตามครม.อนุมัติให้จัดซื้อเมื่อวันที่ 18 เมษายน ปี 2560 นะครับผมด้วยงบประมาณ 13,500 ล้านบาทโดยแบ่งชำระเงินเป็น 7 ปีนะครับรวม 17 งวดประเดิมงวดแรกปี 2560 จำนวน 700 ล้านบาทส่วนปี 2561 ถึง 2566 นั้นจะชำระเฉลี่ยปีละ 2,100 ล้านบาทนั่นเองนี่ก็คือจำนวนเงินมหาศาลที่เราจะทุ่มเทไปกับเรือดำน้ำเพื่อที่จะเอาเรือดำน้ำมาเพื่อที่จะให้ประเทศอื่นนั้นเกรงขามประเทศไทยนั่นเองนะครับทั้งนี้นะครับพลเรือเอกลือชัยเสนาธิการทหารเรือในฐานะประธานกรรมการโครงการจัดหาเรือดำน้ำทำทีมตั้งโต๊ะชี้แจงการจัดซื้อเรือดำน้ำดีเซลนะครับไฟฟ้ารุ่น S267 นะครับจากประเทศจีนจำนวน1 ลำวงเงินงบประมาณ 13,500 ล้านบาทโอ้โหไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับสามารถนำมาพัฒนาอีสานได้17-18 จังหวัดเลยนะครับนี่ 10,000 กว่าล้านนี่นะครับสามารถสร้างได้มันย้ำว่านี่เป็นความจำเป็นในการมีเรือดำน้ำและเป็นยุทธศาสตร์ของประเทศเพื่อเป็นหลักประกันความปลอดภัยของประเทศนั่นเองโอ้สวยงามมากนะครับผมคำพูดของท่านเสนาธิการนะสวยงามมากเพื่อที่จะให้คนอื่นเขาเกรงขามนั่นเองนะครับคลิปหน้าเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดูว่า5เหตุผลทำไมกองทัพเรือไทยถึงต้องเซ็นสัญญาขอซื้อเรือจากประเทศจีนนะครับ5เหตุผลนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับขอบคุณมากนะครับพบกันคลิปหน้านะครับ